ฉันจะฆ่าแกแต่ฉันต้องทำเสียเวลาฉันต้องซับเสียงจิกก่อนนั่นมันนัดโอ้หนีดีกว่าไม่สิฉันต้องต่อสู้ไม่ใช่เหรอโอ้สมหน้าก็หกล้มแล้วเอาระเบิดไปยิงซะตายเถอะนี่โอ้ฉันล้มโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับไม่เป็นไรจ้าไม่นะจนนี้ลูกฉันเขาตาย หัวเราะในนกให้นะฟังหน่อย ว้าจบแล้ว